ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตรงข้างบนขอบประตูตรงนี้นะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำห้องเก็บของนะครับซึ่งวันนี้จะทำเฉพาะการก่ออิฐบล็อกแล้วก็ฉาบแล้วก็ประกอบวงกบประตูประกอบหน้าต่างแค่นี้นะครับในส่วนของเสาคานแล้วก็หลังคาเนี่ยผมทำเสร็จแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็ทำการวัดที่ต้นเสาก่อนนะครับจากพื้นขึ้นไป21 เซน21 เซนแล้วก็มาร์กไว้นะครับอันนี้คือ1ก้อนอิฐบล็อกก็ประมาณนี้นะครับหลังจากวัดเสร็จก็ทำการตอกตะปูคอนกรีตไว้ตรงที่มาร์กไว้ตรงนี้นะครับด้านนี้ก็ตอกแล้วก็ขึงเชือกด้วยนะครับแล้วก็จะได้แนวที่จะก่ออิฐบล็อกนะครับแล้วก็ทำการก่ออิฐบล็อกเลยนะครับทุกๆ2ก้อนนะก็จะทำการเสียบหนวดกุ้งนะครับก็ทำการเจาะรูนะครับเจาะรูแล้วก็เอาหนวดกุ้งใส่เข้าไปนะครับหนวดกุ้งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับด้านที่เสียบเข้าไปที่โคนเสาตรงเนี้ยก็งอประมาณสัก10 องศานะครับแล้วก็ใช้ค้อนตอกเข้าไปนะครับส่วนตรงปลายตรงนี้ให้งอแบบนี้นะครับเพื่อมันจะได้ช่วยยึดปูนตรงนี้กับตัวเสาตรงนี้ให้แน่นนะครับจากนั้นก็ก่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับกรณีที่แผงเนี่ยไม่มีประตูหน้าต่างนะก็ประมาณครึ่งแผงก็ทำการเททับหลังนะครับวิธีเททับหลังนะครับก็คือเจาะรู2รูนะครับเจาะรูบนแล้วก็รูล่างจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับได้รู2รูอย่างนี้แล้วก็ทำการประกอบโครงเหล็กทับหลังนะครับโครงเหล็กทับหลังก็เอา2เส้นมาประกอบอย่างนี้แล้วก็ดาดเหล็กตัว C นะครับแล้วก็มายึดแล้วทำการใช้ลวดมัดตรงนี้นะครับหลังจากที่มัดโครงเหล็กทับหลังได้แล้วนะครับก็เอามาเสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับรูนี้แล้วก็อีกฝั่งนึงก็เสียบเข้าไปลำดับต่อไปก็คือการประกบไม้แบบนะครับโดยการเอาไม้แบบมาวัดนะครับเราดูว่าจะเททับหลังกี่เซนนะครับอย่างอันนี้10 เซนก็วัดเข้าไป10 เซนแล้วก็ทำการตอกตะปูเข้าไปนะครับตอกตะปูเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นไปพาดกับตัวอิฐบล็อกนะครับเอาไม้แบบ2แผงมาประกบกันอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาเหล็กตัว C เนี่ยมาครอบไว้ก็จะไม่หลุดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นก็ผสมคอนกรีตแล้วก็เอามาเทเลยนะครับเทเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะครับแล้วก็มาแกะไม้แบบออกนะครับก็จะได้ลักษณะของตัวทับหลังประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบวงกบประตูนะครับวงกบประตูสำเร็จรูปที่ซื้อมาก็จะเป็น3ท่อนนะครับก็เอามาประกอบกันอย่างนี้นะครับแล้วก็วัดด้านบนนี้กับด้านล่างให้มันได้ระยะที่เท่ากันเสร็จแล้วก็เอาไม้มาพาดตรงนี้มาตรงนี้นะครับแล้วก็ตอกตะปูยึดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัววงกบเนี่ยแอนมาทางนี้แอนมาทางนี้นะครับหลังจากที่ตีวงกบนี้ได้แล้วก็เอามาติดตั้งเลยนะครับตรงนี้ก็คือติดตั้งให้มันติดกับตัวเสาเลยนะครับก็เอาไม้มายึดตรงนี้กับตรงนี้อีกนิดนึงเพื่อให้มันไม่ยกแยกมากนะครับแล้วก็มาดูข้างล่างนี้นะครับว่าเราจะปูกระเบื้องสูงแค่ไหนนะครับอย่างตรงนี้ก็ปูสูงขึ้นมาประมาณสัก5 เซนนะครับก็เอาอะไรมาหนุนที่ใต้วงกบประตูตรงนี้นะครับหนุนแล้วก็จับวงกบขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็จับดิ่งลงมานะครับให้ตรงนี้ได้ดิ่งนะครับแล้วก็ด้านบนนี้นะครับก็หาระดับน้ำด้วยนะครับหลังจากที่ได้ดิ่งแล้วก็ได้ระดับน้ำแล้วนะครับก็ทำการยึดนะครับโดยอย่างอันนี้ก็คือใช้สว่านจ่อวงกบตรงนี้แล้วก็ใช้ตะปูจ่อคอนกรีตเนี่ยตอกเข้าไปที่ตัวเสาตัวนี้เลยนะครับก็จะได้วงกบประมาณนี้นะครับอาจจะใช้ลวดมัดตรงนี้นิดนึงให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับทางที่ดีที่สุดก็คือเราเอาไม้มาค้ำยันวงกบประตูเนี่ยแล้วก็มายึดกับข้างล่างแล้วก็ใช้ตะปูตอกกับพื้นตรงนี้เลยนะครับมันจะได้ยึดให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ทำการก่ออิฐบล็อกนะครับก่อขึ้นมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการเททับหลังนะครับสังเกตว่าตรงระหว่างอิฐบล็อกแต่ละช่องเนี่ยจะมีตะปูตอกอยู่นะครับตะปูตัวนี้ตอกไว้เพื่อจะยึดอิฐบล็อกกับตัววงกบประตูตัวนี้นะครับอย่างนี้นะครับเพื่อจะได้แน่นขึ้นนะครับผมแนะนำให้เสริมเหล็กเส้นเข้าไปนะครับประมาณ3 หุ่นนะครับ
แทรกข้างๆตรงวงกบประตูตรงนี้ตั้งแต่ข้างบนลงมาจนถึงข้างล่างพื้นเลยก็ดีนะครับแล้วก็มัดกับตะปูตัวนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาหนวดกุ้งใส่ลงไปมัดตรงนี้อีกทีนึงมันก็จะช่วยให้มันแข็งแรงมากขึ้นเลยนะครับหลังจากนั้นก็ทำการเททับหลังตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเททับหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้คือทับหลังของด้านหน้าของประตูตรงนี้นะครับเหล็กเส้นตรงนี้ก็คือเหล็กเส้นของโครงทับหลังนะครับมันโผล่ออกมานิดนึงนะครับช่างเขาจ่อวงกบประตูแล้วก็เสียบออกมาอย่างนี้นะข้างล่างนี้ก็มีด้วยนะครับแต่มันไม่ทะลุออกมานะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยตัดตรงนี้ออกก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการก่ออิฐบล็อกนะครับก่ออิฐบล็อกขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตรงข้างบนขอบประตูตรงนี้นะครับจริงๆข้างบนเนี่ยใครจะเททับหลังอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้มีทับหลังแล้วนะครับช่างก็จ่อข้างนี้แล้วก็จ่ออีกข้างหนึ่งแล้วก็เสียบเหล็กเส้นประมาณ6 หุนนะครับเพื่อช่วยให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับพอเสียบเสร็จก็ก่ออีก2 ก้อนเพื่อจะไปประชิดกับตัวคานข้างบนนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จแผงที่มีประตูนะครับอันดับต่อไปก็คือการติดตั้งหน้าต่างนะครับสำหรับหน้าต่างเนี่ยเป็นหน้าต่างสำเร็จรูปก็สามารถเอามาวางตรงทับหลังตรงนี้แล้วก็ก่ออิฐบล็อกขึ้นได้เลยนะครับหรือว่าใครจะติดตั้งก่อนหรือว่าติดตั้งหลังจากที่ก่อผนังเสร็จก็ได้นะครับแล้วแต่ช่างแต่ละคนนะครับวิธีติดตั้งก่อนก็ทำอย่างนี้นะครับก็ทำการเอาหน้าต่างบานเนี่ยมาวางไว้เลยนะครับแล้วก็จับดิ่งลงมาแล้วก็หาระดับน้ำข้างบนเอียงตรงไหนก็เอาอะไรมาหนุนนะครับหาได้แล้วก็ทำการมัดนะครับใช้ลวดมัดยึดกับตัวจันทานข้างบนนะครับบนหลังคาไว้เลยนะครับยึดให้แน่นนะครับเสร็จแล้วก็ทำการก่ออิฐบล็อกเลยนะครับก่อชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่2ก็ทำการเสียบหนวดกุ้งด้วยนะครับก่อขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงขอบบนของหน้าต่างตรงนี้นะครับจริงๆขอบบนหน้าต่างตัวนี้ถ้าใครสามารถที่จะเททับหลังอีกชั้นหนึ่งได้ด้วยก็ดีนะครับมันจะได้แข็งแรงมากขึ้นนะครับแต่ตรงนี้เหลืออิฐอีกแค่2 ก้อนนะครับช่างก็จะไม่เทนะครับก็ใส่เหล็กเส้นเลยนะครับจ่อรูแล้วก็ใส่เหล็กเส้นแล้วก็ก่อขึ้นมาให้ถึงใต้คานตรงนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จด้านที่ไม่มีประตูหน้าต่างก็หลังจากที่เททับหลังเสร็จก็ก่ออิฐบล็อกขึ้นมานะครับก่อชั้นที่2เสร็จแล้วก็เสียบหนวดกุ้งนะครับเสียบเสร็จก็ก่อแถวที่3ที่4ที่5ขึ้นมาเรื่อยๆจนประชิดกับคานนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าพอมาถึงตัวคานเนี่ยก็ไม่ต้องก่อจนชิดเลยนะครับให้เว้นสักประมาณเซนหนึ่งอย่างนี้นะครับเพราะว่าช่วงที่มันกำลังแห้งเนี่ยมันจะมีการซุดตัวลงมานิดหนึ่งนะครับเราจึงไม่ต้องก่อให้ประชิดกับตัวคานนะรอให้มันแห้งสนิทก่อนแล้วค่อยเอาปูนมาโบกเพื่อมันจะได้ไม่ต้องยุบตัวมาอีกนะครับโอเคหลังจากที่ก่ออิฐบล็อกเสร็จทุกแผงแล้วนะครับก็ทำการจับเสียมนะครับจับเสียมที่เสาที่ขอบหน้าต่างแล้วก็ทำการฉาบนะครับก่อนที่จะฉาบก็ต้องฉีดน้ำให้ช่ำๆเลยนะครับฉีดน้ำให้ช่ำๆเลยแล้วก็เริ่มการฉาบเลยนะครับก็ทำการเอาปูนฉาบที่ผสมเสร็จแล้วมาฉาบเข้าไปเลยนะครับฉาบที่เสาด้วยนะครับฉาบเสร็จก็รอประมาณสัก15 นาที20 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับรอให้มันเริ่มแห้งนิดนึงแล้วก็ทำการปัดหน้าให้มันเรียบนะครับตรงไหนที่มันต่ำกว่าพวกก็เอาปูนเสริมเข้าไปตรงไหนที่หนาเกินไปก็ปัดให้มันบางลงให้เรียบนะครับส่วนที่ต้นเสาก็ปัดได้นะครับปัดให้เรียบนะครับหลังจากนั้นก็เอาฟองน้ำมาปัดให้มันเรียบนะครับรอยที่เกิดกับเตียงปัดไปปัดมาเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับจากนั้นก็ทำการกรีดร่องที่ต้นเสานะครับกรีดร่องเสร็จก็เอาไม้กวาดไปปัดนะครับปัดเศษทรายออกให้หมดนะครับเดี๋ยวเวลาทาสีเนี่ยสีมันจะได้จับได้ดีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ตัวห้องเก็บของเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะได้ตัวผนังเป็นอย่างนี้นะครับอันดับต่อไปก็จะเป็นการทาสีตีฝ้าแล้วก็ปูกระเบื้องพื้นนะครับใครจะดูวิธีการก็ดูใต้คลิปตรงนี้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับการก่ออิฐบล็อกการฉาบผนังติดตั้งวงกบประตูแล้วก็การติดตั้งหน้าต่างก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสามารถเอาไปปรับใช้กับการสร้างบ้านก่ออิฐบล็อกฉาบผนังได้หมดเลยนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ